หลายคนอาจจะคิดว่าเครื่องบินรบ F-16 คือสิ่งประดิษฐ์แรกของมนุษย์ที่เร็วพอจะทำลายกำแพงเสียงได้ แต่จริงๆ แล้วสิ่งประดิษฐ์แรกที่ทำได้สำเร็จคือแส้สามารถสร้างโซนิกบูมหรือโซนิกบูมขนาดเล็กได้ ซึ่งเป็นที่มาของเสียงฟาดอันเป็นเอกลักษณ์ ปรากฏการณ์นี้เกิดจากการออกแบบปลายแส้ให้มีลักษณะเรียวเล็ก เมื่อฟาดแส้ด้วยแรงที่เหมาะสม มวลที่ลดลงอย่างรวดเร็วจะทำให้ความเร็วของปลายแส้ต้องเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ส่งผลให้ปลายแส้สามารถเร่งความเร็วได้เกิน 1,225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วที่มากกว่าความเร็วของเสียง และทำให้เกิดการทำลายกำแพงเสียงได้ในที่สุด สุดยอดกลไกทางฟิสิกส์ที่ซ่อนอยู่ในของใช้ธรรมดาจริงๆ